วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกับอาจารย์เล็กนะครับยินดีเช่นเดียวกันครับถ้าย้อนไปตั้งแต่คลิปแรกครับอาจารย์ผมมาที่บ้านนี้แล้วก็ผมก็จะมานั่งตรงมุมระเบียงตรงนั้นครับอาจารย์แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าแบบเนี่ยอาจารย์เล็กที่เป็นสถาปนิกของโครงการนี้เนี่ยมีแนวคิดในการออกแบบยังไงสิ่งแรกที่หลายๆคนน่าจะสัมผัสได้คือเรื่องของความเป็น tropical architecture ครับค่ะทำไมอาจารย์ถึงเลือกแนวคิดในการออกแบบบ้านในโครงการนี้ให้เป็นแบบนี้แนวนี้ค่ะคือจริงๆมันก็ต้องกลับไปที่พื้นฐานของวิชาชีพสถาปัตยกรรมของเราเลยนะว่าคือสถาปัตยกรรมที่ดีไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือไม่ใช่บ้านเนี่ยมันต้องเข้ากันได้กับบริบทที่ตั้งทีนี้บริบทที่ตั้งมันก็คือหมายความถึงภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศครับซึ่งเราอยู่ในเขตร้อนชื้นหรือที่เรียกว่า tropical climate ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความเป็น tropical architecture ด้วยความที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องบริบทที่ตั้งเพราะเราเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นพื้นฐานของสถาปัตยกรรมที่ดีหลักๆก็คือจะทำยังไงให้ไม่ร้อนเกินไปกับไม่ชื้นเกินไปใช่ไหมคือหลังคาบ้านเนี่ยคือส่วนที่มันจะโดนแดดทั้งวันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นส่วนที่รับความร้อนเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยเยอะที่สุดการที่เราออกแบบหลังคาบ้านโครงการนี้เป็นรูปทรงจั่วมันก็คือรูปทรงตรงนี้มันก็มีประโยชน์ความร้อนมันก็มีที่มันจะเข้าไปหลบอยู่ใต้จั่วซึ่งสูงหน่อยแทนที่มันจะลอยลงมาหรือมันไม่มีพื้นที่ไปมันก็จะสะสมอยู่ตรงบริเวณห้องซึ่งมันเป็นที่อยู่อาศัยของเราองค์ประกอบที่2ที่เราต้องคำนึงถึงในเชิงของตัวบ้านกับเรื่องความร้อนก็คือผนังแล้วก็ส่วนที่เป็นพวกหน้าต่างทั้งหมดเราจะมีการทำผนัง2ชั้นอยู่ที่หลายส่วนเลยของผนังบ้านเนาะมันเหมือนเวลาคนไทยเราเดินกลางแดดแล้วเราร้อนเราก็จะเอาร่มมากางการทำผนัง2ชั้นมันมีค่าเท่ากับการกางร่มให้บ้านนะอีกอย่างก็คือตรงบริเวณที่เราอยากมีหน้าต่างเราก็จะพยายามที่จะ1เอาต้นไม้มาช่วย2บางจุดจะเห็นว่ามีกันศาสตร์ยื่นออกมาซึ่งมันก็ช่วยทั้งกันแดดด้วยแล้วก็กันฝนด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันเข้ามาจากส่วนที่เป็นผนังกับหน้าต่างของตัวบ้านคราวนี้ถัดมาเนี่ยในเรื่องของความร้อนก็คือเราต้องให้มันมีการถ่ายเทหมุนเวียนของอากาศที่ดีคือเราจะเห็นว่าบริเวณด้านนอกของอาคารเนี่ยมันจะมีการใช้พวกอิฐบล็อกโปร่งอยู่เป็นจุดๆช่วยทำให้อากาศมันสามารถที่จะถ่ายเทคือลมมันพัดผ่านเข้ามาได้ส่วนภายในบ้านเองก็คือการที่เรามีหน้าต่างในจำนวนที่มากเพียงพอลมพัดผ่านมันก็ความร้อนมันก็ระบายออกไปอันนี้ก็คือที่เราเรียกกันว่า cross ventilation นะหรือการให้เกิดการถ่ายเทเรื่องความชื้นเนี่ยมันก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือกับเรื่องของความร้อนในส่วนที่เป็นเรื่องของการไหลเวียนถ่ายเทของอากาศค่ะคือถ้ามันมีอากาศมีลมพัดผ่านอากาศมันไหลเวียนถ่ายเทได้ความชื้นมันก็จะถูกปรับให้สมดุลทีนี้สุดท้ายเลยเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยก็คืออยากจะพูดถึงว่าความใส่ใจที่ทั้งเราแล้วก็ทางทีมเจ้าของโครงการให้กับเรื่องนี้เราก็เลยไปทำงานร่วมกันกับทีมวิชาการทางด้าน Environmental Technology ค่ะของคณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะเราก็จะส่งแบบไปให้เขาเอาไปทำเป็นโมเดลในคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็จะซิมูเลตเกี่ยวกับว่าทิศทางแดดทิศทางลมโดยอิงรูปแบบที่เราออกแบบเนี่ยมันยังมีจุดไหนอีกบ้างที่เรายังสามารถปรับเล็กปรับน้อยเพื่อที่จะให้แบบตรงนี้รับลมได้มากกว่านี้นะตรงนี้แบบกันแดดเพิ่มได้มากขึ้นพอเรามีข้อมูลลักษณะนี้มันเหมือนเราดันไอ้ประสิทธิภาพและคุณภาพช่วงสุดท้ายได้เพิ่มขึ้นไปอีกครับก็ได้ฟังอาจารย์พูดถึงเรื่องของความเป็น tropical architecture ไปแล้วนะครับซึ่งผมขอย้อนนิดนึงแล้วกันว่าชื่อโครงการว่าบ้านเนี่ยจริงๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะลืมไปแล้วนะว่าจริงๆมันมาจากคำเต็มๆว่าทำบ้านให้เป็นบ้านซึ่งก็เป็นคำหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าสนใจแล้วก็อยากรู้ว่าการจะทำบ้านให้เป็นบ้านเนี่ยมันจะต้องเกิดจากองค์ประกอบอะไรบ้างซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเรามีการสรุปมาแล้วครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดจาก5ข้อด้วยกันโดยที่ข้อแรกก็คือ
การที่ทำให้บ้านเนี่ยเป็น tropical architecture คำนึงถึงเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศแล้วนะครับแต่ยังเหลืออีก4ข้อซึ่งเดี๋ยวจะให้อาจารย์พาเข้าไปด้านในแล้วก็ไปดูกันต่อว่าอีก4ข้อนี้คืออะไรบ้างครับค่ะโอเคค่ะเดินต่อเข้ามาด้านในก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นนะครับอาจารย์แล้วก็เมื่อกี้ที่คุยค้างกันไว้ก็คือข้อที่2ของการที่เราจะทำบ้านให้เป็นบ้านเนี่ยครับจริงๆแล้วมันคือองค์ประกอบด้านไหนครับอาจารย์ค่ะอย่างแรกเลยคือคำว่าบ้านเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งทีเดียวทั้งทางด้านมิติของกายแล้วก็ใจมันเป็นสถาปัตยกรรมที่สามารถมอบความรักมอบความอบอุ่นมอบความมั่นคงมอบความลงตัวให้กับชีวิตของคนได้แล้วในการที่องค์ประกอบเหล่านี้ที่พูดไปเนี่ยมันจะมีความสมดุลที่ดีในชีวิตคนคนหนึ่งได้มันก็ต้องมีพัฒนาการของเจ้าตัวเองใช่ไหมมีความการซัพพอร์ตจากคนในครอบครัวมีเพื่อนบ้านที่ดีมีสังคมที่เอื้ออาทรคือถ้าองค์ประกอบเหล่านี้มันมีอยู่ครบมันก็จะมีพัฒนาการที่ดีได้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนที่มาที่ไปของที่เป็นพื้นฐานของแนวคิดในการออกแบบหลายๆจุดระดับของรั้วประตูรั้วที่เราทำไม่ว่าจะเป็นระหว่างตรงถนนเข้าไปยังตัวบ้านหรือจะเป็นระหว่างรั้วที่กั้นระหว่างแต่ละบ้านเองเนี่ยก็คือพยายามจะทำให้อยู่ที่ประมาณสัก1.50 คือพูดง่ายๆว่าอยู่ในระดับประมาณนี้ เรายังสามารถแบบมองผ่านไปได้มองข้ามไปได้หรือประตูที่จอดรถก็จะเป็นประตูโปร่งๆแล้วก็ไม่ได้สูงนะบังเอิญเจ้าของบ้านของ2 หลังเขาเดินออกมาใช้พื้นที่นี้พร้อมกันเขาก็เห็นกันได้ง่ายขึ้นเขาก็มีโอกาสที่เขาจะทักทายส่งยิ้มบางวันอาจจะเดินมาคุยกันยาวหน่อยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างนะเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวตั้งต้นที่ช่วยสนับสนุนให้ปฏิสัมพันธ์มันเกิดได้หรือการที่มันโปร่งๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบแต่ละบ้านเนี่ยพอจะมองมาเห็นกันบ้างใครเป็นอะไรยังไงคือรู้เรื่องชาวบ้านแต่อย่าไม่รู้เรื่องเยอะเกิน รู้เรื่องชาวบ้านในระดับที่กำลังพอดีสำหรับคนที่เหมือนกับอยู่ในชุมชนเดียวกันค่ะจริงๆมีอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือบริเวณรั้วนี่มันจะมีการแยกระหว่างรั้วที่เปิดมาแล้วก็เป็นที่จอดรถกับมีส่วนรั้วที่เราสามารถจะเดินเข้าสู่ตัวบ้านได้เลยของผู้คนที่เดินเข้าไปได้นะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่มีต้นไม้ด้วยจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มันช่วยสนับสนุนอย่างที่อาจารย์ว่าไหมครับให้คนสามารถจะเข้าหากันได้ถ้าเกิดเรามองในโครงการอื่นๆเนี่ยบางทีก็เป็นรั้วเดียวเลยจะเข้าออกเป็นรั้วประตูรั้วของที่จอดรถเลยนะครับใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่2นะครับที่เราจะสามารถทำบ้านให้เป็นบ้านได้ยังไงบ้างก็คือเป็นเรื่องของการที่เราคำนึงถึงเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะแค่คนในบ้านเดียวเท่านั้นแต่คนที่อยู่รอบข้างเราหรือว่าเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับทีนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของงานดีไซน์ของตัวบ้านบ้างนะครับอาจารย์สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยที่ถ้าตามดูคลิปผมมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าคลิปแรกที่ผมมาดูเนี่ยบ้านหลังแรกก็จะเป็นบ้านแฝดนะครับหลังที่2ก็เป็นบ้านแฝดเช่นเดียวกันแต่ว่าคลิปนี้ที่เราจะพามาดูเนี่ยจะไม่ใช่บ้านแฝดแล้วแต่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวเลยนะครับต้องถามอาจารย์แบบนี้ว่าทำไมโครงการนี้เนี่ยถึงมีรูปแบบของตัวบ้านที่มีการดีไซน์แบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีการพัฒนาไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับมันเกิดจากอะไรครับที่เราถึงมีการปรับเปลี่ยนแบบนี้ครับคือจริงๆต้องบอกว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่คำถามที่ค่อนข้างถูกใจสถาปนิกเหมือนกันเพราะว่าเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกแบบประทับใจกับเจ้าของทีมเจ้าของโครงการมากนะเขาใส่ใจแล้วเขาเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ใช่ฟังเราอย่างเดียวนะมันคือเขาฟังทุกคนที่ดีคราวนี้บ้านที่เราที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้อันนี้ก็คือบ้านแฝดที่เป็น original design ก็จะเริ่มมีคนที่ชอบแบบนี้ชอบทำเลนี้แต่อยากได้งบที่ต่ำลงมาอีกนิดนึงก็เลยคลอดออกมาเป็นบ้านแฝด3 ชั้นแทนที่จะเป็น4 ชั้นเพื่อที่จะปรับงบให้ลงตัวกับลูกค้าบางกลุ่มมากขึ้นส่วนบ้านเดี่ยวก็จะเหมือนกับเป็นอีกปลายหนึ่งของบ้านแฝด3 ชั้นก็เป็นคนที่ชื่นชอบโลเคชั่นชอบโครงการที่มันเล็ก
มีคนไม่เยอะแล้วก็ชอบรูปแบบตัวบ้านแต่เล็กไปบ้านแฝดนี่เล็กไปละสำหรับฉันอยากให้อาจารย์เล่าถึงตัวดีไซน์ของตัวบ้านเดี่ยวครับว่ามีวิธีการคิดความพิเศษจากดีไซน์เดิมไหมครับแล้วก็ฟอร์มภายนอกงาน exterior เนี่ยเป็นยังไงบ้างคือตอนที่เราได้โจทย์บ้านเดี่ยวมาเนี่ยมันเหมือนกับมันมีคอนเซิร์นก็คือว่าสเกลบ้านเดี่ยวมันจะมาอยู่ด้วยกันกับบ้านแฝดซึ่งมันเป็นสเกลแค่ครึ่งเดียวของบ้านเดี่ยวในพื้นที่ที่เรามีเนี่ยเราจะออกแบบบ้านเดี่ยวยังไงให้มันมีความกลมกลืนกันอย่างเป็นมิตรกันได้คือไม่เพราะโอกาสที่บ้านเดี่ยวมันจะดูใหญ่เกินพื้นที่ใหญ่เกินไปดูเหมือนข่มส่วนอื่นมากเกินไปเรารู้ในฐานะสถาปนิกเรารู้ว่านี่คือประเด็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญถ้าไม่อย่างนั้นแล้วความเป็นบ้านสเกลมนุษย์ที่เราพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นเพราะเพื่อที่จะได้สัมผัสได้ถึงเรื่องของความเป็นบ้านๆมันก็จะหลุดไปถ้าเราไม่ดูแลเรื่องสเกลให้ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเห็นนะคะว่าหลังคาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นหลังคาเดียวแต่มันจะมีการสปลิตหลังคาออกมาเป็น2ส่วนเพื่อที่จะให้เกิดการทอนสเกลขึ้นหรืออีกส่วนหนึ่งที่เราเป็นห่วงก็คือหน้ากว้างของตัวบ้านเพราะตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับบ้านหลังเดียวที่กว้างเท่ากับบ้านแฝด2หลังมาเจอกันมันก็จะค่อนข้างจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทอนสเกลตรงนี้ด้วยก็จะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ชั้น2ที่เราเหมือนกับคว้านมันออกมาเป็นระเบียงแล้วก็เอาต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งไปปลูกตรงระเบียงนั้นแล้วก็พื้นที่นี้มันก็จะทะลุขึ้นไปจนกระทั่งถึงใต้หลังคาเลยเพราะว่าถ้าเราจะปลูกต้นไม้ใหญ่เราก็ต้องมีแสงลงมามากพอแล้วก็ต้องมีที่ให้ต้นไม้ใหญ่เขาโตแล้วก็เรื่องขององค์ประกอบเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นซึ่งก็หน้าตาคล้ายๆกันกับบ้านแฝดนี่แหละแต่ว่าเราจะไปจัดให้มันลงตัวกับฟังก์ชันของบ้านเดี่ยวยังไงเพื่อที่จะยังคงรักษาสเกลที่เราต้องการนะให้เกิดขึ้นโอเคครับก็จริงได้ฟังอาจารย์พูดถึงหลายๆดีเทลแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์พาเข้าไปดูที่ตัวบ้านด้านในเลยครับโอเคได้เลยค่ะตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ หลายๆคนที่เคยดูคลิปผมมา2คลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านอกจากดีไซน์ภายนอกแตกต่างชัดเจนแล้วภายในคือสเปซก็อีกแบบนึงเลยนะครับอาจารย์ครับใช่จะไม่เหมือนบ้าน2หลังที่ผมเคยพาไปดูเลยทีนี้เดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์เล่าย้อนไปถึงส่วนของด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับส่วนของพื้นที่จอดรถแล้วก็เราจะเห็นว่าทางเข้าสู่ตัวบ้านเนี่ยหลายทางกันนะครับใช่หรืออาจจะเรียก2ทางครึ่งก็ได้นะค่ะคือพอเป็นบ้านเดี่ยวนะหน้ากว้างที่จอดรถก็อย่างน้อยเนี่ยต้องมีสัก6คันค่ะก็ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ในส่วนของเซอร์วิสหรือพื้นที่คนงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรที่จะแบ่งการเข้าออกการเข้าถึงระหว่างส่วนที่เป็นทางเข้าของทางฝ่ายเจ้าของบ้านกับส่วนที่เป็นทางเข้าคนงานให้มันแยกกันไปก็จะได้แบบมีความสะดวกนะของในการเข้าออกของแต่ละฝ่ายนอกจากนั้นเนี่ยคือบ้านทุกหลังมันก็จะต้องมีช่วงที่ช่างเขาจะต้องเข้ามาซ่อมพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงด้านที่ติดรั้วเลยตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเข้าหนึ่งจะเห็นว่ามีเวิร์กจอดจักรยานมอเตอร์ไซค์ได้นิดหน่อยด้วยแล้วก็เป็นทางเข้าสำหรับช่างที่เขาอาจจะต้องมาซ่อมแอร์หรือซ่อมปั๊มน้ำหรืออะไรอื่นๆก็สามารถที่จะเดินเข้ามาแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเข้ามาในบ้านเลยยกเว้นอุปกรณ์นั้นบังเอิญที่ต้องซ่อมบังเอิญอยู่ในบ้านแต่ถ้าเป็นแค่เรื่องของการทำความสะอาดคอมเพรสเซอร์แอร์หรืออะไรก็คือ access จากภายนอกได้หมดเพราะฉะนั้นการจัดให้มันมีระเบียบลงตัวแบบนี้จริงๆมันก็ถือว่าเป็นการลดความเครียดให้กับคนที่เป็นเจ้าของบ้านไปด้วยถูกไหมคะเพราะว่าไม่ต้องมาซ้อนทับกิจกรรมมันไม่ต้องมาซ้อนทับแล้วก็
ขัดจังหวะซึ่งกันและกัน ครับ แล้วก็อยากจะพูดถึงการลงรายละเอียดของเราในและเจ้าของโครงการในเรื่องของที่จอดรถด้วยคือถ้าเป็นที่จอดรถตามพวกห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปที่เขามีพื้นที่จำกัดเขาก็จะมีประมาณ2.40 เมตร2.50 เมตรใช่ไหมคือที่นี่เราก็มองว่าเรามี6คันเนี่ยเรามีส่วน4คันที่ตรงนั้นเป็นสำหรับรถที่คันเล็กหน่อยแต่ต่ำสุดก็คือ2.60 เมตรกับมีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นที่จอดรถ2คันคู่กันอันนั้นก็จะสำหรับรถคันใหญ่หน่อยเพราะฉะนั้นคันนั้นก็จะเกือบ3 เมตรเลยโอ้โหครับเรื่องเหล่านี้คือถ้าสมมติเราไม่ลงรายละเอียดเราก็อาจจะทำมันเท่ากันหมด2.50 เมตร2.60 เมตรพอแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเรานึกถึงความเป็นจริงอ่ะในการใช้งานคนเราก็ต้องมีรถใหญ่บ้างรถเล็กบ้างเพราะฉะนั้นบางทีรถใหญ่มันก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นมาตรฐานทั่วไปมันก็อาจจะอึดอัดไม่ใช่ว่าจอดไม่ได้แต่อึดอัดนะถอยเข้าออกตีวงยากขึ้นอันนี้ก็ได้คำนึงถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็แน่นอนมีที่ชาร์จสำหรับพวกรถ EV อะไรพวกนี้เตรียมไว้แล้วพื้นที่ในการเก็บของอุปกรณ์ที่อาจจะต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องรถอะไรต่างๆก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะครับจริงๆก็ถือว่ายิ่งคุยไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นเรื่องดีเทลอย่างที่อาจารย์ว่านอกจากเรื่องของเพนพอยต์แล้วเนี่ยคิดถึงการใช้งานจริงๆด้วยว่าแบบสมาชิกแต่ละคนหรือว่ารูปแบบการใช้งานของครอบครัวใหญ่จะเป็นยังไงอย่างผมเองมีลูกผมก็คิดถึงเวลาถ้าที่จอดมันแคบเนี่ยแค่ลำพังบางทีเราเอาคาร์ซีทออกอะไรเงี้ยนะหรือจะเปิดประตูกว้างหน่อยเพื่อจะอุ้มลูกออกมาอะไรแบบนี้หรือบางทีการเอารถเข็นข้าวเอาของใหญ่ๆที่มันก็ไม่พอใช่ครับอันนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหมีดีเทลถึงกระทั่งว่ามีที่จอดแบบ2ขนาดแล้วก็คือเราเห็นภาพเลยรถเอาพาดใหญ่ๆรถอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะแบบโอเคมันจำเป็นต้องเป็นแบบนั้นจริงๆเลยแบบนี้ครับใช่ใช่เพราะพอบ้านหลังใหญ่ขึ้นโอกาสที่มันจะเป็นแบบนั้นมันก็มีมากขึ้นครับทีนี้พอเข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยนะครับก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนแรกซึ่งเป็นโฟเย่ก่อนก็จะมีการทำเป็นลักษณะของ partition เพื่อแบ่งกั้นพื้นที่นะครับระหว่างส่วนของด้านหน้ากับพื้นที่ส่วน common area ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่เป็นห้องเก็บรองเท้าด้วยแล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น2รวมถึงลิฟต์ด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่หลักใหญ่ใจความเลยก็คือจะเป็นพื้นที่ common area ตรงนี้นะครับซึ่งก็รวมทั้ง living dining แล้วก็จะมี pantry ด้วยให้อาจารย์เล่าถึงการดีไซน์แปลนของชั้น1นิดนึงนะครับว่าดีไซน์มายังไงครับคือจริงๆมันก็เป็นการทำงานร่วมกันนะระหว่างทางเราซึ่งเป็นสถาปนิกกับเรื่องของคนที่ทำงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์พื้นที่อินทีเรียซึ่งก็จะเป็นทางคุณหนุ่มรังสรรค์คราวนี้ในฐานะสถาปนิกเนี่ยสิ่งที่เราควรจะนึกถึงก็คือพวกโครงหลักของตัวบ้านอยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วเราเผื่อพื้นที่ที่เหลือตรงนี้เอาไว้ให้มันมี flexibility ที่ดีก็คือพื้นที่ตรงทางเข้าที่เรียกว่าเป็น foyer เนี่ยมันมีสัดส่วนที่ใหญ่พอที่สามารถจะจัดวางเก้าอี้คือเดินเข้ามาแล้วรู้สึกรีแลกซ์จัดวางเก้าอี้นั่งวางของลงมาถึงบ้านเอาวางของลงก่อนนั่งถอดรองเท้าก่อนหรืออะไรแบบนี้โดยที่พอเขาทำสกรีนขึ้นมามันก็เป็นส่วนที่มีสัดส่วนไม่ปะปนกันกับพื้นที่อื่นอันนี้มันก็คือเป็นหนึ่งตัวอย่างของการใช้พื้นที่ตรงนั้นซึ่งถ้าพื้นที่มันแคบเกินไปหรือเราเตรียมพื้นที่ไว้ไม่ดีมันก็อาจจะไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วมันก็เป็นการทำให้ approach ของการเข้ามาเนี่ยแทนที่option หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเห็น space double height เลยเห็นพื้นที่ภายนอกเห็นอะไรเลยซึ่งก็เป็นการเข้าถึงแบบหนึ่งได้แต่พอมีการทำสกรีนขึ้นมามันก็เหมือนกับว่าฉันกักไว้นิดนึงมองออกมาเห็นวบแวมแต่ให้แบบยังไม่ต้องว้าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่ามีพื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วเดินเข้ามาอีกหน่อยนึงก็ถึงจะแบบเผยให้เห็นที่เหลือมันก็แค่เป็นการแบบ approach ที่แตกต่างกันมีความหลากหลายทำให้เกิดความรู้สึกที่ต่างกันค่ะเพราะฉะนั้นในฐานะสถาปนิกเราก็แค่ต้อง make sure ว่า space เรามันเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ space ในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับอย่างที่อาจารย์มีเล่าไปว่ามันจะเป็นลักษณะของ double height หรือ double volume นะครับเราก็จะเห็นว่าช่องแสงที่อาจารย์แบบดีไซน์มานี่จะเป็นแบบประตูบานเลื่อนแบบไซส์ใหญ่เลยนะครับรวมถึงอย่างด้านบนเองตรงนี้ก็จะมีการทำช่องแสงโดยรอบแบบนี้เลยอยากให้อาจารย์เล่าถึงทิศทางของลมเข้าออกอะไรแบบนี้ครับรวมไปถึงการเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่เราจะเห็นว่า
เวลาเรานั่งอยู่มุมนี้ก็สามารถจะมองเห็นพื้นที่สีเขียวรวมถึงภายนอกได้แบบชัดเจนในหลายมุมเลยครับค่ะที่คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องของการออกแบบบ้านในเขตร้อนชื้นว่าเราควรจะต้องมี cross ventilation ที่ดีการไหลเวียนของอากาศที่ดีเพราะฉะนั้นการทำเวลาการออกแบบหน้าต่างแบบนี้ถ้าบานมันเล็กเกินไปมันก็อาจจะเหมือนกับมีส่วนของเฟรมหน้าต่างมาบังวิวเยอะไปหน่อยการที่ทำให้มันเป็นบานใหญ่ขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะแบบสามารถเปิดทั้งหมดไปชิดฝั่งนู้นได้เลยตรงนี้โอเพนหมดมันก็ยิ่งเป็นการเหมือนเชื่อมพื้นที่ระหว่างภายในภายนอกได้อย่างเต็มที่มากขึ้นมันก็ทำให้เรารู้สึกว่านอกจากเราเป็นส่วนหนึ่งของภายนอกแล้วพื้นที่ข้างในมันเหมือนมันขยายออกไปข้างนอกได้ด้วยมันก็ยิ่งรู้สึกโล่งก็เช่นเดียวกันกับทางฝั่งนี้ซึ่งคล้ายๆกับเป็นมุมมองหลักนะของห้องนี้แล้วพอเวลาห้องมันมีสเกลใหญ่การที่ประตูหน้าต่างเราใหญ่ไปด้วยมันก็เหมือนกับรับกันในเชิงของสเกลของบ้านส่วนตรงข้างบนเนี่ยเราก็ทำให้เป็นช่องแสงนะเพื่อที่พื้นที่ดับเบิลไฮตรงนี้โถงสูงตรงนี้มันก็จะได้มีความรู้สึกที่ดีแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากที่จะให้มันสามารถที่จะทำความสะอาดหน้าต่างได้แล้วก็เปิดบางบานได้เพื่อที่จะให้เกิดการถ่ายเทของอากาศที่ชั้นบนได้ด้วยแต่ในเมื่อเราไม่มีพื้นก็เลยมีการไปทำเป็นเหมือนกับทางเดินชายคายื่นออกไปข้างนอกอะค่ะมันก็กลายเป็นชายคากันฝนกันแดดให้กับหน้าต่างชั้นล่างด้วยแต่ชั้นบนก็จะมีจุดที่สามารถเหมือนเดินออกไปข้างนอกได้เพื่อที่เวลาต้องการไปทำความสะอาดประตูหน้าต่างหรือต้องการจะเปิดมันบ้างเป็นครั้งคราวก็สามารถเปิดบางบานได้เพราะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เจ้าของโครงการก็ใส่ใจทางเราก็ให้ความสำคัญครับค่ะโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยับไปดูอีกมุมนึงนะครับเป็นส่วนของครัวฝรั่งแล้วก็ให้อาจารย์พูดถึงครัวไทยรวมถึงส่วนของเซอร์วิสด้วยครับโอเคขยับมานิดนึงนะครับอาจารย์ก็จะมาเจอกับพื้นที่ส่วนนี้ซึ่งเป็นครัวฝรั่งหรือว่า pantry นะครับก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นไอแลนด์ตรงกลางแบบนี้ไว้เลยแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ฝั่งนี้ด้วยแต่จริงๆเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับถ้าสมมติเรารู้ตัวว่าเราอาจจะไม่ได้ทำอาหารมากสักเท่าไหร่เราก็จะขยับโซฟาขยับโต๊ะรับประทานอาหารอะไรใหญ่ขึ้นได้ปรับเปลี่ยนสเปซได้ใช่จะเป็นโต๊ะกลมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้หมดค่ะเพราะพื้นที่มันค่อนข้างเอื้ออำนวยนะให้เรามี flexibility กับตรงนี้ค่ะทีนี้ให้อาจารย์เล่าถึงพื้นที่ส่วนนี้ที่มันจะมีการเชื่อมโยงไปกับตรงนี้นะครับผมเปิดประตูบานเลื่อนก็จะเห็นว่าเป็นครัวไทยแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของเซอร์วิสที่เป็นเมดเลยอันนี้ก็ถ้าพูดถึงเริ่มต้นจากเรื่องตรงครัวที่เป็น Western Kitchen ตรงนี้จริงๆมันก็ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ simple นะในการออกแบบมีไอแลนด์ที่ใหญ่พอนั่งทานข้าวฝั่งนี้ได้มีเตาฝั่งนู้นระหว่างไอแลนด์กับตัวเคาน์เตอร์เองก็มีพื้นที่ที่ไม่แออัดเผื่อมีคนมายืนช่วยกันทำอะไรหลายๆคนเนี่ยก็จะได้ไม่ชนกันแล้วก็แน่นอนที่สำคัญคืออยู่ตรงไหนก็ต้องมีวิวออกไปพยายามให้มองเห็นข้างนอกได้รับแสงธรรมชาติเห็นต้นไม้เขียวๆอะไรอย่างเงี้ยเสมอส่วนที่เชื่อมโยงไปกับโรงครัวไทยอาหารบางประเภทมันก็เหมาะที่จะไปทำในครัวไทยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือจะจัดวางพื้นที่ทั้งหมดยังไงให้มันเชื่อมโยงกันแบบสะดวกใช้งานได้คล่องจริงๆแต่ว่าก็แค่ต้องมีประตูช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องกลิ่นนะคะพื้นที่ส่วนที่เป็นครัวไทยเองเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ทางเดินพื้นที่ยืนให้มันมีความกว้างที่เพียงพอค่ะแล้วก็จะมีหน้าต่างให้เช่นเดียวกันตรงไหนที่เหมือนเป็นซิงค์ล้างจานตรงนั้นก็จะพยายามมีหน้าต่างให้แบบมองไปข้างนอกได้ค่ะแล้วก็ถ้าเดินไปดูด้านนอกอาจจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ทั้งทางเจ้าของโครงการเขาก็เป็นคนขอให้โจทย์นี้มาเลยว่าอยากมีพื้นที่ให้เผื่อคนแบบชอบปลูกพวกพืชผักสวนครัวเองก็จะได้ปลูกพืชผักสวนครัว
บริเวณหลังบ้านได้แล้วก็แบบเดินออกไปหยิบมาทำกับข้าวอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีคนทำกันเยอะถูกไหมปลูกพืชผักสวนครัวในบ้านจริงๆในห้องครัวมีมุมนึงที่ผมชอบแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นภาพว่าเราจะใช้งานได้จริงๆคือมันมีเคาน์เตอร์เล็กๆมุมนึงครับอาจารย์แล้วก็ได้มีการวางแบบเป็นถาดมีฝาชีครอบแล้วรู้สึกว่ามุมเนี้ยมันเป็นมุมที่มันเกิดขึ้นจริงๆเวลาเราทานอาหารเหลือไงครับแล้วเราก็จะมาวางพักไว้รู้สึกว่าบ้านในโครงการนี้จะมีอะไรที่เป็นดีเทลแบบนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเกิดจากการเข้าใจจริงๆว่าคนในวิถีชีวิตมันมีอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ควรจะทำพื้นที่ให้กับสิ่งเหล่านี้ค่ะจากส่วนห้องครัวเนี่ยครับก็จะมีเป็นบาร์เลื่อนอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็พอเปิดออกก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนของเมดแอเรียแล้วครับให้อาจารย์เล่าถึงการดีไซน์พื้นที่ส่วนนั้นหน่อยครับโอเคคือมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเชื่อก่อนนะว่าคนเราอะทำงานร่วมกันคนหนึ่งหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านคนหนึ่งหน้าที่เป็นคนดูแลบ้านแต่ก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ได้ต่างกันถ้าเรามีความสุขเรารู้สึกดีเรารู้สึกเรามีศักดิ์ศรีเราก็จะทำงานของเราได้ productive ทำงานได้ดีทีนี้ถ้ามันมีหลักการนี้เป็นพื้นฐานอยู่เวลาเราออกแบบเราก็จะพยายามสะท้อนตรงนี้ออกมาพื้นที่ข้างหลังเนี่ยจะมีเห็นว่ามี2ห้องที่แยกกันทุกห้องมีหน้าต่างหมดเป็นหน้าต่างเปิดได้มองออกไปข้างนอกก็เห็นต้นไม้ทุกคนต้องเห็นต้นไม้ โดยที่ไอ้2ห้องนี้จะใช้เป็นห้องนอนทั้ง2ห้องหรือจะใช้ห้องนึงเป็นห้องเก็บของหรือเป็นห้องทำอะไรอย่างอื่นก็อาจจะแล้วแต่เจ้าของบ้านทางเดินเนี่ยแทนที่จะบอก90 เซนเมตรนึงก็พอแล้วก็เดินได้แล้วพอขยับเป็นสักเมตร20อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าตรงข้างๆทางเดินเนี่ยยังเติมพื้นที่รีดผ้าเข้าไปได้เป็นตู้บางๆเป็นที่แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีอุปกรณ์เครื่องมือนะที่จะสามารถที่จะหามาใช้กับพื้นที่ที่ต้องการประหยัดพื้นที่แต่ยังคงใช้งานได้ดีเพราะฉะนั้นบางทีมันเหมือนอีก20 เซนเราได้อะไรขึ้นมาตั้งเยอะในเชิงของการทำงานเพราะไม่อย่างนั้นเราจะให้เขาไปทำสิ่งเหล่านี้ที่ไหนแล้วก็บริเวณที่เป็นห้องทานข้าวหรือห้องนั่งพักของทางคนงานเองก็อย่างที่เห็นนะคะด้านนี้ก็หน้าต่างด้านนี้ก็หน้าต่างมี cross ventilation ด้วยเพราะมีหน้าต่าง2ฝั่งตอบโจทย์ความเชื่อเราแล้วก็จะทำให้บ้านหลังเนี้ยมันมีความเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านกับคนที่ทำงานให้เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกดีอ่ะครับทีนี้อยากจะให้อาจารย์เล่าเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบในส่วนของโครงสร้างครับจริงๆผมเคยเห็นพี่ต้าซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงานของบ้านๆนะครับโพสต์ว่าแบบว่าเวลาระหว่างการก่อสร้างเนี่ยครับเขามีการใส่ใจถึงเจ้าของบ้านในอนาคตรวมถึงพนักงานที่เป็นช่างก่อสร้างด้วยซ้ำครับซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีกแล้วครับที่แบบโอ้โหใส่ใจถึงแม้ความปลอดภัยของช่างที่กำลังจะทำงานนะหรือแม้กระทั่งโครงสร้างเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการหมกเม็ดอะไรใดๆเลยนะครับก็เลยอยากให้อาจารย์เล่าให้หนึ่งว่าในแง่ของการดีไซน์โครงสร้างเนี่ยมันมีส่วนไหนที่มันมีความพิเศษหรือว่าเราตั้งใจเพิ่มให้มันพิเศษกว่าบ้านอื่นๆนะครับค่ะสิ่งที่บางโครงการอาจจะให้บางโครงการอาจจะไม่ให้ที่อาจจะมีความต่างกันก็คือเรื่องของโครงสร้างของพื้นที่จอดรถซึ่งสำหรับโครงการนี้ระหว่างตัวบ้านกับพื้นที่จอดรถก็คือวางอยู่บนระบบโครงสร้างเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือแทบจะไม่มีการสุดตัวเลยคือถ้าสุดก็น้อยมากนะคะเพราะอันนี้มันก็ทำให้เราไม่ต้องเป็นกังวลเจ้าคนที่จะซื้อบ้านก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าอีกหน่อยจะพบเจอปัญหานี้หรือเปล่าส่วนเรื่องของงานระบบที่เป็นพวกระบบประปาสุขาภิบาลอันนี้ก็มันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะจัดช่องท่อตั้งแต่การเรนน้ำฝนจากหลังคาลงมาจนถึงเรื่องของการเดินท่อประปาขึ้นไปเพราะฉะนั้นช่องชาร์ปที่เป็นช่องท่อจะไปเอาไว้ตรงไหนดีที่มันจะไม่อยู่ๆกลายมาเป็นส่วนเกินแล้วก็ทำให้ฟังก์ชันของห้องนั้นๆอาจจะถดถอยลงไปคือเราเข้าใจกันกับทีมงานแล้วพอมันได้รับความสำคัญในการประสานงานกันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ้าของบ้านก็คือได้สิ่งที่มีคุณภาพดีที่มันเกิดขึ้นจากการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดของทีมออกแบบทุกคนค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้เราได้เห็นชั้น1ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูชั้น2ต่อแต่ว่าก็จะไปพูดคุยกับเป็นพี่หนุ่มแทนนะครับคุณหนุ่มรังสรรค์ครับค่ะ Interior Designer ของเราครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เล็กมากนะครับที่พามาดูบ้านแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ครับค่ะยินดีมากเลยแล้วก็ขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนุ่มรังสรรค์นะครับซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยเป็น Interior Designer ของบ้านๆนะครับแล้วก็จริงเป็น Design Director ของแบรนด์เฟอร์นิเจอร์อย่างนี้ด้วยหลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้เลยนะครับเขาเป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบเลยครับพี่หนุ่มขอบคุณครับก็ดีใจมากเลยวันนี้ก็นอกจากได้พูดคุยกับอาจารย์เล็กแล้วได้พูดคุยกับพี่หนุ่มอีกด้วยนะครับครับผมตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของระเบียงนะครับซึ่งตอนแรกอาจารย์เล็กเนี่ยก็มีการบอกแล้วว่าเป็นพื้นที่ส่วนที่มีการคว้านออกเพื่อให้เกิดเป็นคอร์ดยาร์ดนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วน outdoor มีการเอาต้นไม้ขึ้นมาบนชั้น2ตรงนี้ด้วยเป็นจุดที่เราสามารถนั่งห้อยขาได้ก็ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมมาถ่ายครับว่าจะเป็นมุมนี้ที่หลายคนก็ชื่นชอบครับพี่หนุ่มครับผมทีนี้พอมีโอกาสได้มาคุยกับพี่หนุ่มเนี่ยอยากจะให้พี่หนุ่มเล่าให้ฟังนิดนึงถึงตั้งแต่เริ่มต้นที่ดีไซน์บ้านในโครงการนี้นะครับมีคอนเซปต์ในการออกแบบตกแต่งภายในยังไงบ้างครับก็ตอนที่เราเริ่มต้นคิดเรื่องแนวทางการออกแบบภายในกันกับทีมนะครับเราก็พยายามจะทำความเข้าใจกับตัวโจทย์เพราะว่าโปรแกรมของเราเนี่ยเราพยายามจะเน้นไปที่เรื่องของการอยู่อาศัยภายในที่ต้องทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยรู้สึกว่านี่มันคือบ้านคำว่าบ้านของเราในที่นี้ก็คือมันต้องรู้สึกถึงความสบายนะฮะถึงความอบอุ่นถึงความสดชื่นถึงความสงบทีนี้พอเราได้คีย์เวิร์ดประเภทนี้มาเนี่ยเราก็ต้องมาตีความต่อว่าสภาวะสบายที่คนที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้มันจะเกิดขึ้นได้ภายใต้สภาวะแบบไหนบ้างนะฮะอย่างเช่นที่การที่อาจารย์เล็กคว้านตัวพื้นที่แล้วยอมเสียพื้นที่ภายในเอาส่วนของ outdoor เนี่ยกินเข้ามาในอาคารดึงต้นไม้เข้ามาอยู่ใน space ของกึ่งภายในภายนอกอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นการที่เราทำความเข้าใจว่าสภาวะสบายเวลาเรานั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะฮะหรือเรานั่งใต้ต้นไม้เนี่ยเรารู้สึกสบายแน่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าใจตรงนี้เราก็พยายามจะเอามาสื่อสารต่อในส่วนของงานออกแบบภายในจะเห็นว่าเราจะมีการเอาไม้เข้ามาใช้ข้างในเป็น floor finishing เวลาเราเดินบนพื้นไม้เราก็รู้สึกอบอุ่นกว่าอยู่แล้วหรือว่าบนผนังบางส่วนที่เราแมปtexture ที่มันดูมีความเป็นผ้าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะคิดถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็ปรับมูดให้มันดูอบอุ่นแล้วก็เบานะฟอร์มเชฟแสงอุณหภูมิอะไรพวกนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องสภาวะสบายเราก็จะพยายามตั้งแกนตรงนั้นไว้แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเข้าไปหามันด้วยกระบวนการคิดอะไรเงี้ยครับจะเป็นประมาณแบบนั้นจริงๆพอฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าอย่างบางครั้งพอเวลาเราถามเรื่องของวิธีการออกแบบตกแต่งภายในว่าคอนเซปต์เป็นยังไงบางคนอาจจะเริ่มด้วยสนใจในสไตล์แบบนี้ก็นำมาด้วยสไตล์หรือมองเรื่องของความสวยงามก่อนแต่ว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าพอพี่หนุ่มใช้คำว่าสภาวะสบายเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการพยายามจะเข้าไปถึงความรู้สึกของคนอยู่ว่าแบบอยากให้เขาเกิดอารมณ์ยังไงแล้วก็เราก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตามในสิ่งนี้นะครับการออกแบบภายในของเราเนี่ยถ้าเรามองว่ามันก็คือคาแรคเตอร์บางอย่างที่เราอยากจะรู้สึกว่าเราอยู่กับเขาง่ายๆเราก็เลยจะออกแบบบ้านให้มันมีความถ่อมตนความหมายก็คือเราคงไม่ได้ไปใช้วัสดุหรือเราไม่ได้ไปทำสเปซอะไรที่มันดูโอ้โหพอเข้ามาแล้วคนอยู่รู้สึกตัวเล็กตัวรีบหรือเกรงไม่กล้าทำอะไรเวลาจะใช้โต๊ะทีนึงก็กลัวจะเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามจะคอนวินส์ว่าไอตัวเข้าของเครื่องใช้จริงๆมันต้องซัพพอร์ตเราดิวัสดุที่เราเลือกใช้มันก็เป็นชุดที่เราคุ้นชินอยู่แล้ววัสดุที่เป็นไม้หรือเชฟกับฟอร์มที่มันไม่ได้ดูหวือหวาหรือว่าเราจะเห็นว่ามันมีบางอย่างอย่างเช่นเราบอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เราออกแบบไว้สำหรับคนหลายเจเนอเรชันนะฮะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีชุดเฟอร์นิเจอร์บางอย่างหรือภาษาของเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่เราไปถอดเอาภาษาที่คนรุ่นก่อนหน้าเราอ่ะเขาจะคุ้นชินกับมันนะอย่างเช่นทำไมเราถึงเลือกเป็นเก้าอี้หวายที่ดูมีเชฟที่มันดูแบบเป็นย้อนยุคนิดนึง
อันเนี้ยก็เราพยายามจะ convince ให้คนอีกเจนหนึ่งเขามานั่งเขาบอกว่านี่มันคือเก้าอี้ของเขาอะไรเงี้ยหรือว่าภาษาของการดีไซน์ที่มันมีไม้ชุดสีที่เขาคุ้นชินอย่างเช่นอย่างสีของไม้สักอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ยุคก่อนหน้าเราที่เป็นที่นิยมอย่างคนรุ่นพ่อแม่เราเขาก็จะบอกไม้ที่ดีคือไม้สักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือภาษาที่เราพยายามจะทำให้เขารู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายกับมันทีนี้มันมีอีกหนึ่งจุดที่ต้องย้อนกลับไปเรื่องขององค์ประกอบในการที่เราจะทำบ้านให้เป็นบ้านเนี่ยครับมีคำหนึ่งที่ผมเห็นในเว็บไซต์ของทางบ้านเองก็คือบอกว่าบ้านต้องดูแลเราไม่ใช่เราดูแลบ้านนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือมันมาจากการที่พี่หนุ่มเองเนี่ยมีการเลือกวัสดุแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของงานตกแต่งต่างๆให้มีความ low maintenance หรือว่าง่ายต่อการบำรุงรักษานะครับซึ่งอันนี้วิธีการเลือกของพี่หนุ่มเองมีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับแน่นอนเลยสิ่งของทุกสิ่งอ่ะมันมีความเสื่อมได้อยู่แล้วนะฮะมันมีความเสียหายเกิดขึ้นได้ด้วยจากความไม่ระวังหรือจากอะไรก็แล้วแต่เลยแต่ผมคิดว่าวิธีคิดของเราก็คืออะไรที่มันใกล้ไม้ใกล้มือเราอ่ะที่มันมีโอกาสที่มันจะสมมติอะไรที่จะโดนน้ำเราก็ควรจะต้องหาวัสดุที่มันไม่กลัวน้ำเท่าไหร่โดนน้ำก็เดี๋ยวเช็ดออกมันก็หายแล้วอะไรเงี้ยหรือถ้าสมมติมันเจอเซอร์เฟซที่โดนน้ำเข้าไปเราขัดมันทิ้งมันก็กลับไปดีอย่างเดิมได้เราแว็กซ์มันก็ดีอย่างเดิมได้แล้วพวกนี้มันเป็นสิ่งที่คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ต้อง maintenance เลยแต่ว่าการ maintenance มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเจ้าของบ้านที่เขาจะสามารถดูแลตัวเขาเองได้นะครับซึ่งจริงๆเดี๋ยวก็จะเห็นในหลายๆส่วนว่าการออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยจะผ่านการคิดมาโดยที่เอาเรื่องของ low maintenance หรือว่าวัสดุที่คงทนในระยะยาวมาใช่ไหมครับตอนนี้เราเดินขยับเข้ามาด้านในนะครับพี่หนุ่มครับครับอยากให้พี่หนุ่มเล่าถึง space บริเวณนี้หน่อยเพราะผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่มันเชื่อมต่อกับหลายๆส่วนเริ่มแต่ family area ตรงนี้ที่เป็น indoor แล้วก็ฝั่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นระเบียง outdoor นะครับในขณะที่ฝั่งขวามือของผมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ semi outdoor ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่นั่งเล่นได้อีกเหมือนกันจริงๆแล้วแปลนชั้น2นี่มันมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับอย่างชั้นนี้เองเนี่ยเราใช้ฟลอร์นี้เป็นฟลอร์ของ master bedroom ก็คือเป็นห้องนอนใหญ่อยู่ในฟลอร์นี้แต่ว่าในฟลอร์นี้เองเนี่ยเราก็จะออกแบบให้มันสามารถ access จากคนในชั้นอื่นได้ด้วยนะฮะคนที่นอนอยู่ชั้น3ก็ลงมาสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วยังอยู่ใกล้ชิดกันกับตัวคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกกำลังกายนะฮะเราตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเนี่ยทางคนที่อยู่ในพักอาศัยอยู่ในฟลอร์นี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็เดินข้ามระเบียงมาก็สามารถมาออกกำลังกายได้แล้วจะเห็นว่าในฟลอร์นี้เรามีการเปิดช่องลมจากทางหน้าบ้านแล้วก็ทะลุไปทางด้านหลังบ้านตรงนี้คุณแก๊ปนั่งก็จะเห็นว่าลมมันโฟล์ใช่ฮะสภาวะตรงนี้มันคืออย่างที่บอกก็คือมันเป็นสภาวะสบายเราไม่ต้องอยู่กับแอร์อยู่ตลอดเวลาเราอยู่กับความสงบเราอยู่กับแสงที่มันลอดมาจากต้นไม้หรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำให้มันเกิดภายในบ้านแล้วได้ประโยชน์กับคนในหลายๆเจนก็คือวันหยุดออกไปนั่งสงบอยู่ติดกับต้นไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนั้นมีมุมหลายมุมที่สามารถเลือกได้ตอบหลายเจนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าการเชื่อมโยงกันอย่างที่พี่หนุ่มบอกคือเราเห็นภาพการใช้งานจริงแล้วก็รู้สึกได้เลยเป็นที่ที่คนสามารถจะมาแบบเกเตอร์รวมกันได้ใช่ไหมครับใช่ใช่แล้วก็อย่างสเปซตรงนี้ที่เชื่อม1กับ2ผมก็รู้สึกว่าก็มีใครทำอะไรอยู่ข้างล่างรูปว่ายน้ำอะไรอยู่ก็ใช่เชื่อมโยงกันได้หมดเลยมันยังมีเหมือนกับอะไรเสียงที่เราได้ยินเรารู้ว่ามีคนอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็เป็นส่วนของ master bedroom นะครับใช่ซึ่งก็จะอยู่ทางฝั่งถ้าหันหน้าเข้าหาบ้านก็คือจะเป็นทางฝั่งขวาครับเป็นห้องที่ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะฮะครับก็ฟังก์ชันในห้องนี้จริงๆตอนที่เราทำ layout เนี่ยเราก็พยายามจะจัดฟังก์ชันให้มันค่อนข้างครบเหมือนกับเป็นสวีทอันนึงนะฮะก็คือ
มันมีส่วนนอนนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นส่วนแต่งตัวเก็บเสื้อผ้ามีห้องน้ำอยู่ในตัวแล้วก็ยังมีส่วนพักผ่อนที่จะเป็นเหมือนกับเป็นมุมดูทีวีอยู่ในห้องนอนของตัวเจ้าของห้องแล้วก็ยังมีมุมทำงานเล็กๆอยู่ในห้องเองด้วยโดยตัวคาแรคเตอร์เนี่ยก็อย่างที่เรียนนะฮะก็คือว่าเราพยายามจะใช้ความรู้สึกสบายเข้ามาในห้องแล้วห้องนอนเนี่ยก็จะเห็นว่าแสงเนี่ยก็จะเข้ามาก็จะได้ความสว่างในตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราก็สามารถลูดม่านแล้วก็พบกับแสงเช้าได้เลยนะฮะตัววัสดุที่เราใช้เนี่ยเราพยายามอยากจะทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นเพราะฉะนั้นเราก็จะเติม finishing เพราะว่าจากเดิมที่ผนังของตัวอาคารก็จะเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนะฮะมันก็จะมีพื้นผิวที่ดูแบบเย็นๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าห้องนอนเนี่ยเนื่องจากเราอยากจะให้มันมีความรู้สึกสบายที่เป็นความอบอุ่นนะเราก็เลยเลือกที่จะใช้วัสดุที่เป็นไม้เข้ามาตัวริบที่เราเลือกมาใช้เนี่ยตัวนี้เราใช้เป็นไม้แอชแต่ว่าวิธีการทำฟินิชชิ่งของเราเนี่ยตัวนี้เราจะเฟดให้สีเขาอ่อนลงไปกว่าแอชปกตินะครับมันจะเป็นการบลีชมันแล้วก็ฟินิชชิ่งเนี่ยเราใช้วิธีแว็กซ์เลยในความหมายก็คือว่าเวลาถ้าสมมติว่าอีกหน่อยลูกค้าเกิดอยากจะรีฟินิชมันเนี่ยเขาสามารถถูมันด้วยแว็กซ์แบบเป็น B-wax ธรรมชาติเนี่ยดูแลได้ด้วยตัวเองเลยมันไม่ต้องไปเรียกช่างทาสีมาช่วยทาสีใหม่ให้หน่อยมันไม่ต้องเอาแว็กซ์มาแบบเช็ดถูได้เองเลยใช่ฮะแต่ว่าพอมันเป็นไม้ที่อยู่ภายในมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันไม่ได้โดนฝนไม่ได้โดนแดดเลียขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะเสร็จแล้วตัวลิปตัวนี้เราทำจากไม้วัสดุที่เป็นไม้ธรรมชาติแล้วก็การดีไซน์ตัวลิปของเราเนี่ยคือเราต้องการให้มันเกิดสภาวะการซับเสียงในห้องคุณครับจะสังเกตว่าเราเข้ามาในห้องนี้เสียงแอร์ก็จะเงียบๆเสียงเราคุยกันมันก็จะเบาๆเงียบๆอะไรเงี้ยเวลาเราเปิดดูหนังผ่านลำโพงอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันจะช่วยแอบซอร์บแล้วมันจะไม่เสียงกล้องอยู่ในพื้นที่พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เราดีไซน์เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องเสียงกล้องในพื้นที่อะไรเงี้ยครับเหมือนกับเวลาที่ต้องดีไซน์ส่วนผนังให้มันมีเหลี่ยมมุมแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเสียงได้ใช่ไหมใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเรามีการเลือกสีของไม้ในหลายๆโทนนะครับเราไม่ได้ซีเรียสว่าห้องนี้ยังไงจะต้องดูเนียบสีไม้จะต้องเป็นโมโนโครมเป็นโทนเดียวกันหมดเป๊ะอะไรเงี้ยในความคิดของเราก็คือว่าเวลาที่เราหลุดรั่วบ้างเนี่ยเราจะรู้สึกสบายเวลาเราอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ใส่แบบเสื้อเชิ้ตใส่กางเกงสแล็กอะไรเงี้ยอันนี้มันคือมีความภาวะสบายก็คือการผสมกันของโทนอย่างโทนเข้มนะฮะมันจะมีโทนของไม้วอลนัทหรืออย่างตรงคอนโซลเนี่ยเราก็คอนทราสต์กับผนังด้วยโทนไม้ที่เข้มขึ้นมาไม้ตัวนี้เป็นงานทดลองของเราใช้ไม้โอ๊กนะแต่ว่าวิธีทำฟินิชชิ่งเนี่ยเราไม่ต้องการไปย้อมสีมันคุณก็จะเห็นว่าไม้โอ๊กธรรมชาติปกติมันจะสีประมาณนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้เราจะใช้เทคนิคในการลมมันด้วยแอมโมเนียสีของไม้โอ๊กมันเปลี่ยนเป็นสีเข้มเองจากสีออกเหลืองๆหน่อยใช่ไหมใช่เป็นน้ำตาลจะกลายเป็นสีนี้เลยทีนี้ข้อดีของ process อันนี้ก็คือความเป็นเกรนของไม้มันจะชัดเจนมากนะฮะเราจะเห็นถึงลายไม้โอ๊กมันไม่โดนสีที่เราไปย้อมกลบมันจะมีความชัดเจนของสีอยู่อันนี้ที่เราต้องการทำให้มันเด่นขึ้นมาในพื้นที่เราก็จะเลือกใช้สีของไม้โอ๊กที่เป็นลมแอมโมเนียที่โต๊ะทำงานด้วยครับโอ้น่าสนใจนะครับเพราะว่าคือวันนี้ก็ถือว่าดีที่ได้ความรู้จากพี่หนุ่มซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วด้วยแล้วหลายๆคนเองเวลาสมมุติจะเลือกหาเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นนะส่วนมากก็จะเลือกแบบไปในโทนเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับพี่หนุ่มบางทีแบบว่าถ้าอ่อนก็อ่อนทั้งห้องอะไรเงี้ยคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับคุณครับจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นอะไรแล้วแต่ objective สมมติว่าเราบอกอันนี้มันดูมีความ formal ถ้าเกิดเราไปทำแบบเละเทะหมดมันก็ความ formal มันก็ไม่เกิดแต่ว่าในอะไรความเป็นบ้านๆเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความเป็น formal อยู่แล้วโอเคมันอาจจะมีภาษาที่ดูมีความเป็นระเบียบอยู่แต่ว่าเราไม่ต้องการเคร่งครัดจนแบบหลุดจากอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าอยู่ที่ objective มากกว่าแล้วจริงๆมันมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่ต้องคิดไหมครับเช่นสมมติพื้นหรืออย่างผนังเราให้เปอร์เซ็นต์มันมากนะแต่สีเข้มก็แค่มีส่วนนะฮะก็มีส่วนเพราะว่าอย่างแกรฟจะเห็นว่าอย่างโทนที่อยู่ในห้องแต่งตัวเราเลือกใช้แบ็กกราวด์
ของไม้ที่เป็นสีเข้ม ครับ กระจกที่เป็นสีชาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องการความใสนะฮะแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันเกิดภาพที่มันดูแบบรกลุงลังจนเกินไปเพราะว่าเวลาอยู่จริงเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถไปคอมโพสแบบ เสื้อผ้าได้เหมือนบ้านตัวอย่างถูกไหมฮะ ครับ เราก็จะเลือกใช้โทนที่มันช่วยพลางไอ้ความไม่เป็นระเบียบอยู่ได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วเราคิดว่าความดูเรียบง่ายอ่ะมันยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสภาวะแบบสบายใจอ่ะ ครับเมื่อกี้พี่หนุ่มพูดถึงพื้นที่ส่วนแต่งตัวนี้แล้วให้ ครับ พี่หนุ่มเล่าต่อเนื่องเข้าไปถึงส่วนของห้องน้ำเลยนะครับ ครับ จริงๆตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่ทึบเลยเพราะว่ามีช่องแสงจากด้านหลังด้วยนะครับแล้วเป็นประตูที่เปิดออกไปเป็นระเบียงใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แล้วก็ส่วนของห้องน้ำก็จะเห็นว่าเป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่มี ใช่ครับ อ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็มีเจาะช่องแบบโอ้โห ครับ เห็นพื้นที่หลั ค ง รับ บ้านด้วยนะครับ โปรแกรมตรงนี้มันถูกคิดมาตั้งแต่ตอนที่พี่เล็กเขาออกแบบตัวสถาปัตยกรรมอยู่แล้วนะค ครั รับบ เพราะว่าสมมติเราเปิดด้านหนึ่งสว่างมากเลย ครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเราปิดมันทึบหมด เพราะว่าเราต้องการ privacy เนี่ย ครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเวลาเราเดินเข้ามาในมุมเนี้ยเราจะไม่รู้สึกสบายอ่ะคือมันจะดูอึดอัด อึดอัด จะเห็นว่าโอ้ยแม้กระทั่งเหนือตู้เสื้อผ้าเนี่ยพี่เล็กยังเจาะช่องแสงเข้า ครับ ฮะซึ่งมันเป็นประโยชน์กับเรื่องของพื้นที่มาก เพราะว่าเวลาที่เราแต่งตัวเนี่ยเราต้องการแสงธรรมชาตินะ ใช่ครับ ฮะ หรือแต่งหน้าเองก็ตามนะครับ ใช่ครับการที่เราหลีดเข้าไปในห้องน้ำแล้วห้องน้ำก็ดูสว่าง ครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกก็เนี่ยฮะก็เป็นภาษาของความรู้สึกสบายในตัวบ้าน ครับก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรายังคงเห็นต่อเนื่องมาจากหลายๆมุมของบ้านนะครับ ครับ พอเข้ามาในห้องนอนก็เห็นว่าเนี่ยมีแสงธรรมชาติเข้ามาในปริมาณที่เยอะเลย ๆครับ แล้วก็ย้อนกลับอีกนิดนึงอย่างที่พี่หนุ่มมีเล่าให้ฟังไปแล้วว่าตรงนี้เนี่ยจะมีประตู ครับ บานเลื่อนนะครับแล้วก็ ครับ เราสามารถจะเปิดออกแล้วก็เดินออกไปยัง ใช่ฮะ ขอดตรงกลางได้ ซึ่งมันจะคอนเน c กกับพื้นที่ส่วนอื่นของบ้านได้ง่ายเลย ครับผม ครับ โอเคครับนี่ก็คือพื้นที่ชั้น 2 เดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาขึ้นไปชั้น 3 ต่อครับ ครับ ขึ้นมาชั้น 3 แล้วความสูงจากพื้นถึงฟ้านี่มันสูงมากเลยนะครับ ใช่ครับ ก็เราได้ประโยชน์จากไอ้ตัวความเป็นจั่วฮะคุณแก ครับ มันจะได้ความรู้สึกของพื้นที่ที่มันดูโล่งมากๆคุณแก ครับคือรู้สึกเลยว่าวอลลุ่มบนชั้น 3 นี่มันแบบเป็นอีกอารมณ์ความรู้สึกหนึ่งเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็เปิดโล่งมากแล้วก็จุด ครับ ตรงนี้ที่เราพอขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพอมีช่องแสงขนาดใหญ่แสงเข้ามานะครับแล้วก็เปิดเห็นภายนอกเดี๋ยวผมอาจจะขอให้พี่หนุ่มเล่าถึงเมื่อกี้ตอนที่เราเดินขึ้นมาตรงโถงบันไดนะครับ ครับ มีการเจาะช่องแสงเป็นสกายไลท์ด้านบนด้วยนะครับ ใช่ครับ เราสามารถใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติเนี่ยจากไอ้ส่วนบนของหลังคาได้อยู่แล้วอาจารย์เล็กก็เลยดีไซน์ให้มันสามารถดึงแสงธรรมชาติลงมาที่คอบันไดได้ผมว่าแสงที่ลงมาจากด้านบนในวอลลุ่มแบบที่มันเป็นแสงธรรมชาติมันให้ความรู้สึกต่างจากไอ้แสงดาวไลท์นะมันก็มีมิติอะไรบางอย่างที่มันให้ความรู้สึกนี่มันอยู่แบบเซมิเอาท์ดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอย่างนั้นคือด้วยการวางแปลนก็จะเห็นว่าส่วนตรงกลางบ้านมันจะเป็นคอบันไดแล้วก็ลิฟต์ ใช่ มีลิฟต์อยู่แล้วก็บันไดเป็นแบบตัวยูอย่างนี้นะ ใช่ครับ ทีนี้โดยส่วนตอนที่เราเดินขึ้นชั้น 1 มาชั้น 2เนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถเจาะช่องแสงอะไรได้แต่พอ2ขึ้นมา3เนี่ยพอมีแสงก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเวลาเดินขึ้นลงบันไดทีนี้พอขึ้นมาตรงนี้นะครับให้พี่หนุ่มเล่าถึงฟังก์ชันตรงนี้นึงจะเห็นว่ามีหลากหลายฟังก์ชันเลยนะครับ ก็คือจริงๆที่เล่าถึงฟังก์ชันที่เป็นเหมือนกับพื้นที่ร่วมของคนที่อยู่ในบ้านนะครับเราก็นึกถึงว่าโอเคชั้นบนนี้เราสามารถแบ่งพื้นที่ของห้องเนี่ยออกเป็นประมาณสัก4ห้องนอนได้นะครับมันก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางที่จริงๆแล้วเรานึกว่ามันยังมีฟังก์ชันอื่นๆนอกจากนั่งเล่นดูทีวีกินข้าวทำงานมันยังมีอีกโหมดหนึ่งเนี่ยการสันทนาการนะฮะเห็นว่าฟลอร์นี้จะเป็นฟลอร์ที่เราเตรียมไว้สำหรับมาสังสรรค์ร่วมกันสมาชิกในบ้านมาอาจจะเด็กๆเล่นดนตรีพ่อแม่ก็มานั่งฟังมานั่งเล่นดนตรีด้วยหรือลูกที่โตเป็นวัยรุ่นหน่อยอาจจะแบบชอบทานกาแฟเราก็เป็นมุมที่จะเซอร์วิสให้เขามาดริปกาแฟมาดริปกาแฟได้ หรือว่ามีตู้เย็นมาไว้ข้างบนสำหรับแช่เครื่องดื่มอะไรเพราะว่าเวลาเราดูหนังอะไรเงี้ยบางทีเราก็อยากจะดื่มเครื่องดื่มนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะมีเซอร์วิสตรงนี้เอาไว้เป็นบาร์เซอร์วิสอยู่ด้วยแล้วก็สำหรับห้องนี้ที่คุณแก๊ปเห็นเนี่ยมันจะเป็นห้องที่เราเตรียมไว้สำหรับเป็นนี่ฮะ
มันจะเป็นห้องที่เป็น อ๋อ โฮมเทเตอร์ของบ้าน โอ้ ฮะ ว้าวเลยฮะนี่ก็คือเลือกม่านเป็นแบบทึบเลยเพื่อเวลาปิดก็คือแบบ ใช่ มืดสนิท ฮะก็คือมันซีลเรื่องเสียงด้วยเพราะว่า อ่า เวลาที่เป็นผ้าม่านหมดเนี่ยมันก็จะช่วยเป็นอะคูสติกของ ครับ ห้องได้ อ่า ฮะ โอ้พอเปิดแล้วก็สเปซก็เปลี่ยนแปลงไปอีกแบบเลยนะ ใช่ฮะคือนอกจากเป็นห้องดูหนังแล้วบางทีก็ยังใช้เป็นห้องนั่งเล่นอย่างอื่นได้ อืม ฮะ ครับ ฮะ ก็คือจริงๆจะเป็นโหมดแบบเปิดอย่างนี้ก็ได้ ใช่ครับ แล้วก็ดูทีวีร่วมกัน ครับ ได้ ครับเพราะว่าวิธีการเลือกการกั้นพื้นที่ของเราเนี่ยเราใช้เป็นกระจกหมด ครับ เวลาที่เราปิดมันก็ enclose เรื่องเสียงได้ อ่า นะครับ คนที่ดูทีวีก็ไม่ได้รบกวนคนที่นั่งทำงานอยู่ข้างนอก อืม อะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับ แล้วก็ถ้าปิดก็คือเป็นโฮมเทเตอร์นะครับ ใช่ครับ ด้านบนนี้ก็มีการเล่นดีเทลในส่วนของฝ้านิดนึงนะครับ ใช่ครับเพราะว่าเราได้ประโยชน์จากการที่มันเป็นฝ้าสูงแล้วก็เราก็จะใช้เทคนิคเดิมก็คือเราก็พยายามจะดีไซน์พื้นผิวให้มันช่วยลดอาการก้องของเสียง ครับ ฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีเป็นไฟวิ่งเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ฮะดีก็ครอบครัวก็จะมี movie night ครับ คั่วข้าวโพดทานกันอะไรอย่างนี้ ครับ ครับ จริงๆก็จะเห็นว่านอกจากพื้นที่ชั้น 2 ที่เป็นพื้นที่ปฏิสัมพันธ์ร่วมกันของสมาชิกในบ้านแล้วเนี่ย ครับ ชั้น 3 ก็ยังมีให้อีกนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะทำให้เราเข้าไปสู่คำว่าทำบ้านให้เป็นบ้านด้วย ใช่ ก็คือการทำให้เกิดความผูกพันกันของสมาชิกในครอบครัว ครับ นะครับทีนี้บนชั้น4เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2 ห้องนอนทางฝั่งซ้ายนะครับ ครับ แล้วก็อีก2ห้องนอนทางฝั่งขวาใช่ไหม ใช่ ครับ ครับครับทีนี้ในบ้านหลังเนี้ยเราก็ดีไซน์ฟังก์ชันเพิ่มอีกอันนึงก็คือว่าในห้องนอนด้านเนี้ยเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุอยู่ห้องหนึ่งใช่ไหมครับ ครับ เราก็จะมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับอีกฟังก์ชันหนึ่งเราอยากจะทำเป็นห้องที่เจ้าของบ้านมาทำสปามานวดผ่อนคลายอะไรเป็น private spa ที่นี่ได้ด้วย ครับ ก็จะมีห้องน้ำให้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับซึ่งจริงๆแล้วสมมติถ้าเกิดเราไม่ได้มีห้องนี้เนี่ย ครับ เราสามารถจะขยายห้องนอนตรงนั้นให้ใหญ่ขึ้นได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ โอเคครับก็อยู่ที่เราปรับเปลี่ยนฟังก์ชันว่า ใช่ อยาก ค ให้ รับ เป็นยังไง เพราะว่า fully furnished ของที่นี่เนี่ยข้อดีก็คือเราจะมีการพูดคุยกับลูกบ้านที่เข้ามาซื้อบ้าน ว่า ครับ ฟีเจอร์ที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยมันยังไม่ตรงกับเขาตรงไหนหรือเปล่า เขาสามารถจูนกับเรา Customize ได้เลย ใช่ครับใช่ครับ โอเคครับ ครับ งั้นเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาเข้าไปดูห้องนอน ได้ครับ ฝั่งนี้หน่อยนะครับ ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านซ้ายของบ้านซึ่งมี2ห้องนอนนะครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เราเป็น ครับ double access ที่จะเชื่อมจากทั้งสองห้องนะฮะแล้วก็จะมีการปิดกั้นให้เขาสามารถใช้พร้อมกันได้ ครับ คนหนึงแปรงฟันอีกคนหนึงอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ครับ นะฮะหรือจะทำธุระอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็มาถึงอีก1ห้องนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นห้องด้านหน้าครับ ครับ ก็ฟังก์ชันก็คือภายในห้องนอนของแต่ละคนเขาก็จะมีฟังก์ชันครบของเขาเองนะฮะ ครับ นอนแต่งตัวเก็บเสื้อผ้าเข้าของส่วนตัว มีมุมทำงานส่วนตัวอะไรเงี้ยฮะ ครับจริงๆห้องนอนทั้ง4ห้องบนชั้นนี้เนี่ยพี่หนุ่มแบบดีไซน์ต่างกันเลย ก็เราพยายามจะให้แนวคิดกับลูกค้าที่มาชมบ้านเพราะว่า ครับ เราอยากจะให้เขานึกถึงว่าคาแรคเตอร์ของบ้านเนี่ยในสเปซเดียวกันเนี่ยการปรับให้มันเข้าสู่คาแรคเตอร์ของคนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ย ครับ มันสามารถทำได้หมดแหละไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะอะไรยังไงนะครับ เห็นว่าอย่างห้องนี้มันก็จะมีคาแรคเตอร์ดูเป็นเด็กผู้ชายหน่อยนึงดูเป็นแบบเกมเมอร์ ครับ ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะมีก็เสื้อผ้าประมาณนึงแต่งตัวนิดหน่อยอย่างอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่มีคาแรคเตอร์แบบดูเป็นเด็กผู้หญิงซึ่งมีมุมที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวเสื้อผ้าเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์มีมุมแบบชอบกระโดดขึ้นไปนั่งเล่นมือถืออยู่บนเบาะของเขาอะไรเงี้ยมีโต๊ะทำงานมีเชลฟ์วางของอะไรเงี้ยครับ ครับส่วนห้องผู้สูงอายุก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ2เตียงใช่ไหมครับ ก็เป็นแล้วก็อาจจะการตกแต่งก็อาจจะดูแบบว่าโตขึ้นมา ดู หน่อย ใช่ก็ดูเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่าครับผู้ใหญ่นี่ก็อาจจะพอสูงอายุมากขึ้นก็อาจจะถนัดที่จะนอนแบบคนเดียวเพราะว่าตื่นง่าย ครับ ถ้าเกิดนอนเตียงรวมกันบางทีคนหนึงลุกอีกคนหนึงก็รู้สึกตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะคิดในเรื่องพวกนี้ครับ ครับแต่ว่าในทุกๆห้องสิ่งที่เราเห็นเลยก็คือเรื่องของช่องแสงที่ก็มีให้อย่างพอเพียงนะครั ใช่ แล้วก็ถ่ายเทได้ ครับ รวมถึงห้องน้ำเองก็ตาม ใช่ ก็ยังมีส่วนของบานกระทุ้งที่เปิดได้ด้วยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ในห้องนี้เองรวมถึงพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ยังคงมองไปเห็นส่วนขอบชั้น2นะครับแล้วก็ต้นไม้ด้ว อะไร ย อย่างนี้ครับ
นี้เราก็ได้มาเห็นบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ของบ้านครบแล้วนะครับอยากจะขอรวบรวมทั้งหมดที่เราพูดถึงกันเรื่องของการจะทำบ้านให้เป็นบ้านเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากได้ข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งซึ่งที่ผมบอกไปก็จะมีทั้งหมด5ข้อ5องค์ประกอบด้วยกันนะครับอันแรกก็คือเป็นเรื่องของการที่เราออกแบบบ้านให้มันตรงกับทำเลที่ตั้งแล้วก็สภาพภูมิอากาศนะครับอันที่2คือการคำนึงถึงเรื่องของเพื่อนบ้านหรือว่าชุมชนที่อยู่ในคอมเพลด์เดียวกันกับเราครับแล้วก็ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องของการที่ให้บ้านดูแลเราไม่ใช่เราดูแลบ้านแล้วก็ข้อที่4ก็คือเรื่องของการที่เราคำนึงถึงเรื่องของสมาชิกในครอบครัวความสัมพันธ์กันการมีความผูกพันปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะครับทีนี้ยังเหลืออีก1ข้อครับที่อยากจะรู้ว่าคืออะไรให้พี่หนุ่มเล่าให้ฟังหน่อยครับจริงๆเวลาที่เราสร้างบ้านหรือว่าออกแบบให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกันเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เป็นก็คือว่าเราคิดว่าภายใต้สภาพแวดล้อมแบบนี้เงื่อนไขแบบนี้การเข้ามาอยู่รวมกันเนี่ยเราคาดหวังว่ามันจะเกิดประสบการณ์ร่วมกันที่ดีนะฮะความรู้สึกที่เราผูกพันกับตัวบ้านนะฮะในแต่ละเจนที่เราได้มีประสบการณ์ร่วมกันเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยแน่นอนตัวมูลค่าของที่ดินหรือตัวอาคารหรือข้าวของต่างๆเนี่ยมันก็คงจะมี value ของมันเพิ่มขึ้นก็เป็นเหตุปัจจัยตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเชิงของคุณค่าเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเกิดอะไรบางอย่างในพื้นที่ของเราภายใต้เงื่อนไขของเวลามีความผูกพันที่เกิดขึ้นนะฮะความรู้สึกดีๆหรือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านที่เราทำไว้ให้ลูกค้าของบ้านๆเนี่ยครับครับจริงๆก็ถือว่าเป็นมูลค่าในอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมว่าอาจจะลึกซึ้งแล้วก็มีผลกับสมาชิกในบ้านมากกว่านะฮะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากให้พี่หนุ่มพูดถึงตัวของไทป์บ้านอย่างเช่นหลังนี้ที่เรามาดูกันเนี่ยครับก็คือจะเป็นแบบบ้านเดี่ยว fully furnished เลยแต่ว่าถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าอยากจะมีการปรับเปลี่ยน space ภายในสามารถจะคัสตอมไมซ์หรือว่าถ้าเกิดบางคนอยากได้บ้านแฝดเหมือนตอนที่เคยพามาดูเนี่ยสามารถจะแบบบอกอะไรอย่างนี้ได้เลยไหมครับคือตอนนี้ในโปรเจกต์ของเรานี่ก็จะมีบ้านอยู่2 type ก็คือเป็นบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝด3 ชั้นก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับแล้วก็ตัว fully furnished ของเราจริงๆเราก็ยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถ edit ฟังก์ชันตามที่เขาอยากจะเป็นได้นะครับมีทีมที่จะมา support เรื่องนี้ให้กับลูกค้าได้อยู่แล้วครับครับอย่างเช่นที่พี่หนุ่มมียกตัวอย่างว่าห้องคอมพิวเตอร์ด้านบนถ้าจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนเลยก็ได้หรือพื้นที่บางส่วนใช่ครับก็มีลูกค้าลูกบ้านอยู่รายหนึ่งที่เขามาดูแล้วเขาชอบหมดแล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาต้องการชั้นบนเป็น4 ห้องนอนจริงๆเพราะว่าบางทีมีญาติผู้ใหญ่มีอะไรมาเพิ่มเขาบอกว่าเขานี้ส่วนนี้แล้วก็โฮมเธียเตอร์นี้เขาไม่ได้นี้เราก็อีดิทกลายเป็นห้องนอน4 ห้องให้เขาซึ่งก็ไม่ได้อีดิทยากอะไรครับเหมือนปลูกเรียนตามใจผู้อยู่นะฮะเราก็อะไรที่เราflexible เราก็พยายามจะตอบโจทย์ให้เขาได้อยู่แล้วครับโอเคครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะขึ้น contact เว็บไซต์แล้วก็เป็นเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะครับก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ยินดีครับพบเจอพี่หนุ่มอาจจะทั้งที่บ้านๆหรืออาจจะไม่รู้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่หนุ่มในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นี้หรือเปล่านะครับยินดีครับขอบคุณมากครับคุณครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ